เดี๋ยวเรารอเช็คอินตอน5:30นะคะแล้วก็ปล่อยคนเยอะมากดูบรรยากาศภายในงานนี่นะคะเราก็มาเจอเพื่อนร่วมชะตากรรมกันแล้วนะคะบรรยากาศจุดสตาร์ทเราไปเลยเบฟบรรยากาศนะคะดูครับคนเยอะมากระยะแล้วนะคะสู้ติด2 คนครับเราจะไป A8 ครับรถแรงรถก็เยอะ7307 752กินก๋วยจั๊บกินดิต้มถั่วจากบ้านปงแม่นเหลือน้ำหนึ่งห้องครับ
หมดแล้วยังเหลือน้อยๆเย็นๆน้ำส้มขวดเท่าไหร่ครับ20ครับน้ำส้มตอนนี้ออกมาตรงถนนใหญ่เส้นเสมอไปต่อคลึ้มๆนะครับตอนนี้นี่ก็จะล่มๆหน่อยเดี๋ยวไปกลับตัวไกลสุดๆระยะนี้เนี่ยเจ็บเหมือนกันเลยเนี่ยเลยรอแล้วมาจอดเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็บิน อิดสุดๆอะทางเนี่ย สุด สะพาน ๆ สู้ค่ะ นี่ผู้ร่วมทางครับ หนีคัดออฟกันตอนนี้หนีคัดออฟกันตอนนี้ประมาณ5 โมงครึ่งครับตามมาข้างหลังเพียบเหลืออีก3 นาทีจะ6 โมงครึ่งอันนี้ผมวิ่งนำน้องเมย์มาแต่ก็มีวี่แววว่าแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะถึงไกลสุดๆมันเลยระยะในแผนที่ที่เขาบอกแล้วอะจุดเช็คอินจุดเนี้ย
วันออกปาก เราจะได้กลับบ้านแล้ว 6:30เนี่ยก็4:30คนมืด มันไม่มีวี่แววเลยเนี่ยมันจะ67 โลแล้วเนี่ยมันไม่มีเขาว่ามันจะเจออะไรเลยอ่ะเดินคน A13 เรามาดีกันเองตรงที่นี่ ครับ แก๊ง DNF คุณหลอกดาวมากเขาวหน้าไม่เอาของแถมนะคะ ใครที่ไม่ใช่70 โลไหมครับ ถึงแล้ว ถ้า70 โลโดนคัดออฟแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คอีกก่อน แบบนั้น ก็ ทำที่สุดแล้วค่ะ ดีที่สุดแล้วครับ DNF ที่ A13 ประมาณเกือบ59ป่ะ เกือบ59 โลอ่ะนะ มันไม่ใช่อันนี้อ่ะ สุดๆมันพลาดมันเกินเนี่ย มันเกินนี้อ่ะ เยอะ มันเกินมาเยอะอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรนะ งั้นน้าเอาไม่เกิน50 กิโลแล้ว อ้าวโทรศัพท์ เหนื่อย พาตัวเองมา DNF ไกลมากเลยอ่ะ สุดๆทำเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า เนาะนี่บ้านนี่แสดงว่าถ้าเราไปต่อเราต้องขึ้นใช่ไหมเนี่ยสอง ไม่ค่อยเนี่ย เห็นปะค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ finish line แล้วนะคะ มาไวกว่าที่คิดมาเร็ว ดูบรรยากาศยังไง ทุกคนทำไม ขอบคุณครับนี่บรรยากาศข้างใน หดเหนื่อยเปียกทุกลุกเลย เต้นสีขาว ท่านครับผม70 กิโลเมตรนะครับเป็นท่านสุภาพบุรุษนะครับอีกทีนะครับ มีน้ำอะไรบ้างครับอาชามะนาวครับ มะนาวไม่มีอันชันมะนาว อ๋ออัญชันมะนาวครับแก้ช้ำใจ แก้ช้ำใน แก้ช้ำในและช้ำใจ ได้เวลากลับบ้าน ก็ดีนะกลับไวกว่าที่คิด ไม่ต้องกลับดึกว้าวแต่งตัวหล่อเลย พี่เมย์ได้สปา